10ความเข้าใจผิดของไซอิ๋วเคยมีไหมครับดูหนังดูซีรีส์แล้วก็มาดูนิยายไซอิ๋วเนี่ยเหมือนคนละเรื่องเดียวกันเลยนะฮะคือเป็นธรรมดาแหละที่หนังหรือซีรีส์จะต้องดัดแปลงจากนิยายมาบ้างเพื่อความสนุกล้วนๆแต่ว่าบางอย่างเนี่ยก็บิดจากนิยายไปเยอะคลิปนี้ก็จะรวมประเด็นพีคๆที่คนมักจะเข้าใจผิดเกี่ยวกับไซอิ๋วว่ามีอะไรบ้างมาฟังกันเลยนะครับประเด็นที่1หงอคงเกิดมาจากศิลาที่มาจากหินอุดแผ่นฟ้าของพระแม่นีวาซึ่งการเชื่อมโยงนี้มาจากหนังไซอิ๋วกำเนิดราชาวานอนปี 2014 นำแสดงโดยดอนนี่เยนโดยบอกว่าเป็นเศษหินที่พระแม่นีวาใช้อุดแผ่นฟ้าตกลงมาเพื่อให้ดู power up มากขึ้นแต่ในนิยายเนี่ยบอกสเปคของหินไว้ดังนี้ครับโดยเป็นศิลาสูง3จ้าง6ชื่อ5ชุนเป็นหน่วยวัดของจีนนะฮะโดย1จ้างจะเท่ากับ10ชื่อ1ชื่อเท่ากับ10ชุนหรือที่คนไทยเรียกว่า1นิ้วจีนโดย1ชื่อจะยาวประมาณ 31-33 เซนติเมตรแล้วแต่ยุคสมัยโดยในยุคราชวงศ์หมิงและชิงเนี่ย1ชื่อคือประมาณ32เซนติเมตรส่วนจีนสมัยใหม่กำหนดไว้ที่ 33.3 เซนติเมตรมาจาก1/3 เมตรเมื่อ1จ้างเท่ากับ10ชื่อเพราะฉะนั้น1จ้างจะมีความยาวประมาณ 3.1 ถึง 3.3 เมตรถ้ากำหนดในยุคหมิงที่ไซอิ๋วถูกแต่งขึ้นมาเนี่ยจะสูงประมาณ 11.68 เมตรหรือเทียบเท่ากับตึกประมาณ 3-4 ชั้นหรือถ้าใช้หน่วยจีนปัจจุบันก็คือ 12.167 เมตรและหินมีเส้นรอบวง2จ้าง4ชื่อถ้าใส่สูตรคำนวณในยุคหมิงจะได้ 7.68 เมตรถ้าหน่วยปัจจุบันจะได้8เมตรเป๊ะๆคิดเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางในหน่วยปัจจุบันจะได้ 2.5464 เมตรหรือในสมัยหมิงจะประมาณ 2.44 เมตรห่างกันไม่มากนะฮะมี9ทวาร8รูเป็นเสมือนจุดชีพจรทำให้ศิลาสามารถซึมซับพลังปราณจากฟ้าดินเพียวๆสู่แกนกลางได้โดยศิลาเนี้ยอยู่มาตั้งแต่ผานกู่แยกดินฟ้าตั้งอยู่ที่แคว้นอ้าวไหลหน้ายอดเขาหัวกัวซานหรือว่าเขาผลไม้เป็นจุดที่สามารถรับลมได้จากทั้ง8ทิศแล้วก็ไอจากทะเลตะวันออกได้เต็มที่เลยครับเท่ากับว่าศิลานี้ได้ซึมซับแก่นแท้ของสุริยันจันทรามานับแต่ยุคผานกู่ปฐมกำเนิดจักรวาลของจีนเลยทีเดียวถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจเดี๋ยวไว้จะเล่าแยกในคลิปต่อไปก็แล้วกันนะครับพอนานวันเข้าศิลาศักดิ์สิทธิ์ก็เริ่มมีความคิดจิตใจได้รับพลังงานจากฟ้าดินจนกระทั่งกลายเป็นคันพทิพย์และศิลาก็ได้แตกออกมาเป็นลูกกลมเมื่อกระทบลมเปรียบเสมือนปราณแล้วอวัยวะก็เกิดขึ้นมาครบทั้งตับไตปอดม้ามและหัวใจและแตกออกมาเป็นวานอนศิลาในที่นั้นเมื่อออกมามันก็หัดคลานหัดเดินและก้มกราบ4ทิศในที่นั้นถ้าเกิดนับอายุหินด้วยเท่ากับว่าวานอนศิลาเนี่ยคือโคตรเง่าเหล่ากงเลยนะฮะถ้าเทียบกับกรีกก็คือยุคคาออสนะฮะเรื่องเศษหินจากพระแม่นีวาเนี่ยผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นการยืมไอเดียมาจากหินวิเศษของเจียเป่าวี่ในเรื่องความฝันในหอแดงและไอเดียเนี้ยก็เป็นอาวุธของเติ้งฉานวี่ในห้องศิลป์หรือว่าประกาศสิทธิเทพเจ้าอีกด้วยครับประเด็นที่2จอมพลเทียนเผิงหรือว่าเทียนผงเคยสู้กับวานอนศิลาเรื่องนี้ก็ไม่จริงนะฮะเอามันอย่างเดียวโดยพล็อตนี้อยู่ในไซอิ๋วศึกเทพอสูรสถานฟ้าปี 1996 หงอคงที่แสดงโดยจางเหวยเจี้ยนของค่ายทีวีบีที่คนชอบมากที่สุดนะฮะโดยตอนที่เทียนผงปราบมันได้และกำลังจะใช้คราดศัพท์เนี่ยเจ้าแม่กวนอิมมาเบรกไว้เพื่อพาไปอย่างหัวกัวซานและบอกให้เทียนผงนำหางไปโชว์เง็กเซียนฮ่องเต้ก็พอเพราะว่าทั้งสองจะมีวาสนาเป็นพี่น้องในภายภาคหน้าแต่ในนิยายต้นฉบับเนี่ยวานอนศิลาออกมาแล้วก็หัดคลานหัดเดินคารวะทั้ง4ทิศดวงตาส่องแสงสีทองขึ้นไปกระทบวิมานโตซิลจนไปถึงราชวังของเง็กเซียนฮ่องเต้เมื่อเทพหูทิพตาทิพตรวจดูและมารายงานเนี่ยเง็กเซียนเห็นว่าเป็นสัตว์ที่กำเนิดมาจากฟ้าดินไม่ได้แปลกอะไรจึงเมตตาปล่อยวานอนศิลาเอาไว้ไม่ได้ส่งจอมพลเทียนผงไปสู้แต่อย่างใดครับแต่คนน่าจะชอบเวอร์ชั่นสู้กันมากกว่าเพราะว่าสนุกดีแล้วก็กลายเป็นภาพจำไปแล้วไงแถมหลังๆมีเรื่องแย่เกี่ยวกับเทียนผงด้วยนะในข้อนี้ก็ทำให้เห็นว่าเง็กเซียนฮ่องเต้ในนิยายเนี่ยมีความเมตตามากกว่าหนังหรือว่าซีรีส์ยุคหลังที่ปั้นขึ้นมาอีกนะฮะประเด็นที่3คนเข้าใจผิดว่าอาจารย์โพธิเป็นนักบวชลัทธิเต๋าแล้วก็เหนือกว่าพระยุไลเจ้าแม่กวนอิมพระโพธิสัตว์ทั้งหมดในเรื่องถ้าอาจารย์ออกโรงเนี่ยปราบได้หมดเลยประเด็นนี้ผมพูดไปแล้วในประวัติของอาจารย์โพธิสามารถไปดูรายละเอียดในคลิปนี้เพื่อความกระจ่างมากขึ้นก็แล้วกันนะครับแล้วเรื่องปีศาจกระทิงเจ้าหญิงพัดเหล็กเคยเรียนด้วยกันก็ไม่เป็นความจริงอีกนะฮะอันนี้ซีรีส์แต่งมาเพื่อความสนุกนะเนื่องจากอาจารย์โพธิถูกบรรยายว่าเป็นมหาเซียนทองคำซึ่งเป็นคำเรียกพระพุทธเจ้าในสมัยซ่งฮุยจงเป็นการเมืองที่แปลงพุทธให้เป็นเต่าล้วนๆดังนั้นปรมาจารย์โพธิจึงไม่ได้เหนือไปกว่าพระยุไลแต่ห้องศิลป์ก๊อปปี้กลอนไปบรรยายพระโพธิสัตว์จุนทีก็เลยมีคนเข้าใจผิดว่าอาจารย์โพธิกับพระจุนทีเนี่ยคือองค์เดียวกันเพราะว่ามีคำว่าปรมาจารย์โพธิทั้งคู่
คืออันนี้เป็นการเล่นคามะง่ายๆแล้วที่สำคัญอาจารย์หงอคงเนี่ยรู้ทั้ง3ศาสนาเต๋าพุทธและขงจื้อไม่ได้รู้แค่เต๋าอย่างเดียวแถมชื่อสุภูติก็ยืมมาจากชื่อพระอรหันต์สุภูติผู้เลิศทางด้านการทรงฌานและเมตตารวมถึงสุญญตาในพระไตรปิฎกมหายานอีกด้วยแล้วปีศาจกระทิงเนี่ยเป็นพี่น้องร่วมสาบานกับหงอคงตอนที่รับมือกับสวรรค์ร่วมกับปีศาจที่มียศต้าเซิ่งอีก6 ตนด้วยกันส่วนเจ้าหญิงพัดเหล็กกว่าจะเจอเนี่ยกลางเรื่องไปเลยครับแล้วที่สำคัญปีศาจวัวไม่ใช่บิ๊กบอสด้วยนะภาพจำจากการ์ตูนญี่ปุ่นล้วนๆตอนแรกผมก็เข้าใจแบบนั้นเพราะว่าดูโดราเอมอนเดอะมูฟวี่นั่นเองนะฮะประเด็นที่4หลังเสริญเก่งกว่าหงอคงเพราะว่าแปลงร่างได้มากกว่า1สเต็ปและเป็นเทพเพียงองค์เดียวที่ชนะหงอคงได้ถ้าไม่นับพระโพธิสัตว์ทางพุทธหรือว่าพระยุไลเรื่องนี้ก็ไม่จริงอีกนั่นแหละนั่นเพราะว่าตอนสู้นิยายจริงเนี่ยหงอคงกับหลังตึงๆทั้งคู่หงอคงแปลงร่างหนีหลังก็ล่ากันไปกันมาส่วนหลี่จิ้งก็คอยเอากระจก2 มันมาส่องโลเคชั่นหงอคงในที่นั้นพอเห็นว่าเอาไม่ลงเจ้าแม่กวนอิมกำลังจะปาแจกันใส่แต่เกรงว่าจะไม่งามนักโชคดีที่ไทยสร้างเหล่าจีนออกโรงด้วยการโชว์ห่วงวัชระพระแม่กวนอิมก็เลยโล่งอกนะฮะลุงแกจึงเอาห่วงวัชระหรือจินกังจั๋วปาใส่กระหม่อมหงอคงแบบรอบกัดตามภาพนี้หงอคงโดนเข้าไปจึงเสียหลักทำให้หลังจับกุมหงอคงได้สำเร็จในที่นั้นแปลว่าตัวต่อตัวจริงๆหลังก็ไม่ชนะสั้นๆคือรุมล้วนๆแต่หลังในแบล็กมิดอู้คงมาเคลมเครดิตว่าเคยชนะซะด้วยแถมมีมาบอกด้วยนะจะไม่สู้กับคนที่เคยชนะแต่หลอกคนอ่านนิยายไม่ได้รู้ที่ไหนอายถึงนั่นเลยนะครับผมประเด็นที่5พระถังซัมจั๋งเป็นคนดื้อรั้นแล้วก็แสดงความโง่ซ้ำโง่ซากออกมาแถมยังโดนปีศาจหลอกจับตัวครั้งแล้วครั้งเล่าแถมไม่เข็ดด้วยนะพอหลังจากขอโทษตอนจบแล้วพอขึ้นตอนใหม่มาก็ไม่เชื่ออีก จนทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวว่ารำคาญมากๆคือเหมือนโดนรีเซ็ตค่าอินทำนองนั้นใช่ไหมเรื่องนี้ก็เป็นตัวตนแค่ในนิยายเท่านั้นพระถังซัมจั๋งหรือว่าพระเสวียนจ้างตัวจริงเนี่ยเป็นคนเด็ดเดี่ยวมากและทรหดสุดๆในการเดินทางเลยนะฮะเคยมีฉบับภาพยนตร์ออกมาด้วยนะชื่อไทยว่าเสวียนจ้างบุรุษพุทธานุภาพและมีบันทึกการเดินทางเป็นเอกสารด้วยโดยบันทึกว่าท่านต้องเดินทางข้ามทะเลทรายและภูเขาหิมะเพียงลำพังและมีคุณูปการต่อพุทธศาสนาภายหลังอย่างมากทั้งเถรวาทและมหายานโดยในบันทึกมีเรื่องลัทธิแปลกประหลาดระหว่างทางเช่นลัทธินับถือเทวทัตไม่นับถือพระโคตมะองค์ปัจจุบันแต่ไหว้พระพุทธเจ้าในอดีต3 องค์ได้แก่พระกาปูสันทะพระโกนาคมณะและพระกัสสปะพุทธเจ้าสำคัญคือลัทธิพวกนี้ปฏิเสธการกินนมเนยและอาหารเดรี่ทุกชนิดเหมือนเป็นศีลวัดของเทวทัตกินเจดีๆนี่เองนะฮะรวมถึงเรื่องราวมากมายในแดนตะวันตกหรือว่าอินเดียแล้วจีนโบราณเนี่ยมองอินเดียเป็นคนเถื่อนด้วยไงแล้วท่านก็เชี่ยวชาญพระไตรปิฎกทั้งเถรวาทและมหายานอย่างมากแถมยังรู้อภิธรรมอย่างแตกฉานลึกซึ้งไม่ได้เก่งแต่มหายานนะครับตอนใกล้มรณภาพเนี่ยท่านยังตั้งปณิธานว่าจะไปอยู่สวรรค์ชั้นดุสิตกับพระศรีอริยะเมตไตรเพื่อปรนนิบัติท่านอีกด้วยท่านจึงได้สมญานามว่าพระไตรปิฎกคือผู้เชี่ยวชาญทั้งมหายานและสาวกยานเหมือนตู้พระไตรปิฎกเคลื่อนที่ส่วนชีวประวัติของท่านสามารถอ่านได้ในตะกร้าที่ปักไว้ได้เลยนะครับถ้าแบบย่อก็มีของท่านส.ศิวรักษ์ชื่อพระไตรปิฎกตามนี้นะฮะผลงานเด่นที่สุดของท่านก็คือเป็นตัวแทนของมหาลัยนาลันทาขึ้นโต้วาทีและได้รับสมญานามจากคณะสงฆ์มหายานว่ามหายานเทวะนับว่าสร้างเกียรติภูมิแก่ต้าถังเลยทีเดียวแต่ว่าไซอิ๋วกลับแต่งว่าพระถังเคยเป็นจินฉานจื่อศิษย์คนที่2ของพระยุไลแต่ตอนฟังธรรมกลับไม่ตั้งใจและดูหมิ่นพระธรรมในซีรีส์บอกว่านั่งหลับใช่ไหมจึงต้องมารับกรรมในโลกมนุษย์ต้องไปอัญเชิญพระไตรปิฎกมหายานอย่างแดนตะวันตกฝ่าเคราะห์กรรม81ประการตามท้องเรื่องไซอิ๋วจึงจะพ้นข่าวเคราะห์สงันครับคือไซอิ๋วดูเอาสนุกพออย่าเอามาปนกับบุคคลจริงทางประวัติศาสตร์นะครับผม 6. งอคงมีรักกับมันกระดูกขาวแล้วก็ปีศาจแมงมุมรวมถึงรักกับนางฟ้าอันนี้มีแค่ในซีรีส์หรือว่าหนังเท่านั้นนะฮะแท้จริงงอคงในนิยายต้นฉบับถือพรหมจรรย์ไม่ได้มีกุ๊กกิ๊กกับใครเลยนิสัยโกคูในดราก้อนบอลที่ไม่ค่อยสนใจผู้หญิงเท่าไหร่ก็น่าจะมาจากตรงนี้คือจีจี้เป็นฝ่ายเข้าหาไงโดยพล็อตที่รู้สึกดีกับมันกระดูกขาวเนี่ยเป็นอิทธิพลจากหนังของโจซิงฉือไซอิ๋วเดี๋ยวลิงเดี๋ยวคนหรือว่า Chinese Odyssey ที่จะมีฉากกุ๊กกิ๊กกับนางกระดูกขาวรวมถึงนางฟ้าจือเสียที่ให้มาคู่กับจือจุนเป่าถ้าใครดูภาค3เนี่ยวุ่นวายมากแต่ว่ามันกระดูกขาวในนิยายเนี่ยร้ายมากนะฮะแปลงมา
เป็นชาวบ้านเพื่อจะกินพระถังซัมจั๋งอย่างเดียวและแปลงถึง3 ครั้งแต่พระถังซัมจั๋งไม่เชื่อทั้งที่หงอคงมีเนตรสุวรรณอัคคีแท้ๆและสุดท้ายก็ตีนางตายพระถังซัมจั๋งจึงต่อว่าที่หงอคงไปฆ่าชาวบ้านถึง3 ครั้งแล้วทีแรกหงอคงก็ให้ดูว่าดูสิอาจารย์มันเป็นปีศาจแปลงร่างมาถึงได้คืนร่างเป็นโครงกระดูกแบบนี้ไงแต่โป้ยไก่ใส่ไฟหาว่าพี่ใหญ่เนี่ยแกล้งเสกศพให้เป็นโครงกระดูกเพื่อกลบเกลื่อนความผิดมากกว่านะอาจารย์แต่พระถังซัมจั๋งดันเชื่อโป้ยไก่ซะงั้นโคตรโง่นะฮะแถมสวดคาถารัดเกล้าทั้งที่หงอคงพยายามอธิบายแล้วสุดท้ายก็ประกาศแตกหักความเป็นศิษย์อาจารย์ไหว้สีทิศและจากกันไปจนหงอคงน้อยใจกลับไปอย่างฮัวโกซานกว่าจะมาคืนดีกันได้ก็ตอนพระถังลำบากอีกรอบนั่นแหละแต่หลังจากนั้นก็โง่ซ้ำโง่ซากไม่เคยเชื่อหงอคงสักครั้งไม่รู้เป็นอะไรนะฮะหัวดื้อจริงๆส่วนนางปีศาจแมงมุมเนี่ยไม่ได้มีโมเมนต์อะไรกับตือโป้ยไก่ทั้งสิ้นบทในนิยายก็คือ7 ปีศาจแมงมุมสาวมาดักพระถังซัมจั๋งจอมหัวดื้อจะไปบิณฑบาตคนเดียววงเล็บอีกแล้วก็เลยโดนพวกนางจับมัดในบ้านแล้วก็เตรียมจะนึ่งหลังอาบน้ำเสร็จแล้วด้วยแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยพวกนางก็โดนสังหารจนหมดตอนที่ไปพึ่งมารตะขาบนั่นเองครับส่วนเรื่องที่จิ้นกับปีศาจแมงมุมเนี่ยเป็นเรื่องราวของเอินในเวอร์ชัน1996จนมาเป็นต้นแบบของน้องสี่ในแบล็กมิดอู้คงนั่นเองครับประเด็นที่7นาจาเป็นองค์เดียวกับหงไห่หรือว่าเด็กแดงอันนี้ก็ยิ่งไม่ใช่ใหญ่เลยนะครับแม้ว่า2 องค์นี้จะมีกิมซินที่เหมือนกันมากแต่ว่าเรื่องราวเนี่ยเป็นคนละองค์เลยด้วยซ้ำแต่จุดร่วมก็คือทั้ง2มีเพลิงสมาธิเหมือนกันนะฮะแม้แต่หนังหรือว่าซีรีส์ยังเอามาแซวนะฮะแถมมีปะทะกันด้วยอย่างเวอร์ชัน1996มีปะทะกันในฝันด้วยนะแน่นอนว่านาจาไม่มีทางสู้หงไห่ได้เพราะขนาดหงอคงยังเสียท่าด้วยการพ่นควันใส่ตาจนสิ้นท่าทำอะไรไม่ได้มาแล้วในเมื่อนาจาชนะหงอคงยังไม่ได้โดนตีแขนจนต้องถอยหนีแล้วหงไห่จะสู้ได้ไงจริงไหมครับ8ตือโป้ยไก่มีดีแค่เรื่องกินกับนอนฝีมือกากมากจริงๆแล้วไม่ใช่อย่างนั้นเลยครับแต่เป็นเพราะภาพจำของซีรีส์ยุคหลังล้วนๆในเวอร์ชัน1986ยังตามนิยายอยู่นะฮะจริงๆแล้วโป้ยไก่ตอนแต่งงานเนี่ยเป็นสามีที่ดีมากช่วยซักผ้าให้เมียด้วยคือเป็นพ่อบ้านที่เอาใจเมียสุดๆไม่ได้ขี้เกียจหรือว่าชีกอแบบในซีรีส์ขนาดนั้นจริงอยู่ว่าเคยหักหลังหงอคงแต่ยามคับขันเนี่ยเขาก็เป็นเดอะแบกคนหนึ่งเลยนะฮะตอนที่เป็นจอมพลเทียนเผิงเนี่ยเคยสนิทกับเทพเสวียนอูที่คนไทยรู้จักกันในนามโตเหลาเอี้ยแปลว่าเทียนเผิงเนี่ยจริงๆไม่ได้กากเลยแถมยังรู้วิชาในการกดจุดนวดรักษาอีกด้วยอย่างตอนที่หงไห่พ่นเพลิงสมาธิจนควันเข้าตาหงอคงเนี่ยเขาก็ช่วยนวดกดจุดทำให้หงอคงฟื้นสภาพกลับมามองเห็นอีกครั้งหรือตอนที่สู้กับปีศาจงูแสงอาทิตย์หงอคงก็ให้ตัวเองโดนกลืนเข้าไปส่วนตือโป้ยไก่ก็ช่วยต่อสู้ใช้คราดเก้าซี่สับด้านนอกส่วนหงอคงก็ใช้กระบองตีจากข้างในทำให้มันเจ็บปวดจากนั้นก็ขยายกระบองสารพัดนึกทะลุหลังเจ้างูปิดเกมในที่นั้นหรือจะตอนที่สู้กับปีศาจกระทิงเขาก็เป็นคนที่ฆ่าปีศาจจิ้งจอกหรือว่าธิดาหน้าหยกเมียน้อยของปีศาจกระทิงอีกด้วยครับประเด็นที่9ปีศาจคิ้วเหลืองเก่งที่สุดในไซอิ๋วเนื่องจากว่าขนาดเชิญเทพมา3 รอบก็ยังพ่ายแพ้หมดรูปเพราะว่าโดนดูดเข้าถุงย่ามวิเศษคล้ายกับกระเป๋าโดเรมอนเอาไปขังในคุกจนหมดนะฮะทำให้หงอคงร้องไห้และท้อแท้หมดหวังสุดๆเลยได้เป็นหนึ่งในบอสแบล็กมิดอู้คงไงดีที่พระศรีอริยะเมตไตรลงมาช่วยเหลือตามมาลากตัวศิษย์แม่รักดีแล้วก็เอาของวิเศษกลับไปถ้ามาดูจริงๆเนี่ยคิ้วเหลืองมันเก่งเพราะว่ามีของวิเศษล้วนๆแถมเป็นของวิเศษของพระโพธิสัตว์ที่เป็นอนาคตพุทธเจ้าด้วยนะตัวมันเองก็ไม่ได้เก่งขนาดหงอคงรับมือไม่ไหวนะฮะเพราะทุกครั้งที่เริ่มตึงมือมันก็จะงัดถุงวิเศษมาดูดเทพที่หงอคงเชิญมาทั้ง3 ครั้งเลยคือถ้าตัวต่อตัวโดยไม่มีถุงย่ามโดเรมอนเนี่ยหงอคงชนะได้แน่ๆฮะอันนี้ก็รวมไปถึงปีศาจควายเขาเดียวที่ชนะหงอคงได้เพราะว่ามันมีห่วงวัชระที่ขโมยมาจากเจ้านายก็คือไทสร้างเหล่าจีนถ้าตัวต่อตัวเนี่ยมันก็ไม่ได้เก่งโอเวอร์เรทอะไรขนาดนั้นของวิเศษของ1 ใน 3เซียนสูงสุดของเต่าเลยนะก็ต้องเทพอยู่แล้วอะฮะส่วนปีศาจที่เก่งด้วยตัวเองก็เช่นปีศาจหมีดำหนูเหลืองหงไห่ที่บำเพ็ญตบะด้วยตัวเองรวมถึงปีศาจกระทิงที่ต้องใช้เทพวัชระมารุมถึงจะชนะหรือว่าเซียนเจิ้นหยวนจื่อที่เฝ้าต้นสมเซียนมีวิชาสะบัดเสื้อทีเนี่ยดูดหงอคงยกตี้ได้ง่ายๆเลยนะฮะลุงแกนี่แหละของจริงนะถ้าเจ้าแม่กุดีไม่มาช่วยเหลือเนี่ยคณะเดินทางคงเสร็จลุงแกไปแล้วครับประเด็นที่10หงอคงตือโป้ยไก่มีตัวตนจริงๆคือต้องเข้าใจก่อนว่าจีนทางใต้เนี่ยมีคติการบูชาลิงเป็นความเชื่อพื้นบ้านอยู่แล้วแถมมีสุสานเฮ่งเจียอ้างว่าเป็นของจริงด้วยนะอยู่ที่ยอดเขาซานเป่าในเขตสุนชางมณฑลฝูเจี้ยนถูกสร้างขึ้นในช่วงปลายราชวงศ์หยวนถึงต้นราชวงศ์หมิงก็คือประมาณ600 ถึง 700 ปีก่อนนะฮะเป็นก่อนที่อู่เฉิงเอินจะประพันธ์ไซอิ๋วในแบบของตัวเอง
โดยหิน2แท่นในสุสานจะมีสลักภาษาจีนว่าฉีเทียนต้าเซิงกับธงเทียนต้าเซิงโดยเป็นชื่อที่อิงมาจากสมัยราชวงศ์หยวนเดิมทีแล้วเนี่ยฉีเทียนต้าเซิงเป็นชื่อพี่ชายของหงอคงและยังมีพี่สาวคนรองก็คือหลี่ซานเหล่าหมู่ส่วนหงอคงในยุคราชวงศ์หยวนก็คือธงเทียนต้าเซิงมีน้องสาวชื่อว่าอูจือฉีและน้องชายคนเล็กสัวซานหลางนอกจากนี้ยังมีองค์หญิงแห่งแคว้นจินติ่งที่หงอคงลักพาตัวมาแต่งงานแถมยังมีเรื่องราวเชิงรักๆใคร่ๆคล้ายกับหนุมานไทยอีกด้วยไม่ได้ถือพรหมจรรย์แบบสยิวในยุคปัจจุบันโดยคนพี่คือฉีเทียนต้าเซิงจะมีบุคลิกที่เงียบขรึมแบบซาสึเกะสงสัยคนนี้ต้นแบบราดิสในดราก้อนบอลแน่ๆเลยนะฮะคนน้องคือธงเทียนต้าเซิงจะเป็นเอ็กซ์โทรเวิร์ตและมีฤทธิ์มากพอเวอร์ชั่นอูเฉินเอินในราชวงศ์หมิงเนี่ยก็ได้ยุบคาแรคเตอร์ฉีเทียนต้าเซิงกับธงเทียนต้าเซิงมาเป็นคนเดียวกันก็กลายเป็นซุนหงอคงและฉีเทียนต้าเซิงก็เป็นยศที่หงอคงตั้งขึ้นมาเพื่อตั้งตัวเหนืออานัตสวรรค์ถึงแม้ว่าจะมีสถานที่จริงๆแต่นักวิชาการสันนิษฐานว่าเป็นการจำลองขึ้นมาเพื่อบูชาเทพเจ้าเฉยๆไม่ได้มีร่างหงอคงกับพี่ชายจริงๆนะเพราะว่าหงอคงไม่ได้มีตัวตนจริงในประวัติศาสตร์ในบันทึกพระถังซัมจั๋งก็ไม่ได้มีอะไรพวกนี้ด้วยแต่ที่มีการไหว้เทพเจ้าเฮ่งเจียเนี่ยคงเป็นเทพเจ้าลิงในท้องถิ่นอยู่แล้วโดยเฉพาะเขตจีนทางตอนใต้แล้วจึงมารวมเป็นคาแรคเตอร์หงอคงในภายหลังและที่แน่ๆหงอคงมีความคล้ายกับหนุมานในรามายณะยิ่งหงอคงมีกายวัชระตีรันฟันแทงไม่เข้าเหมือนกับหนุมานที่มีกายเป็นเพชรหรือคนไทยบอกว่าหนุมานเนี่ยมีขนเป็นเพชรอันนี้ยิ่งชัดเจนเข้าไปใหญ่เลยนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ10เรื่องที่คนเข้าใจผิดเกี่ยวกับซีอิ๊วถ้าเพื่อนๆสนใจหัวข้อไหนลองคอมเมนต์มาดูกันได้ถ้าไม่เหลือบาฝ่าแรงเดี๋ยวไว้จะมาดิสคัสกันต่อไปนะครับแล้วถ้าใครอยากได้หนังสืออ่านค้นคว้าเพิ่มเติมเกี่ยวกับซีอิ๊วก็สามารถดูได้ที่ตะกร้าตรงนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถโดเนทเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วย3สเต็ปง่ายๆนะครับเพียงกดปุ่มขอบคุณรูปหัวใจตรงนี้และเลือกจำนวนเงินพร้อมกรอกข้อมูลบัตรรองรับทั้งบัตรเครดิตบัตรเดบิตหรือว่า V-Card to Money ก็สามารถโดเนทเป็นกำลังใจให้กับทางช่องได้เลยนะครับจะได้นำมาพัฒนาคุณภาพคอนเทนต์ต่อไปนะครับหรือว่าจะสมัครเป็นสมาชิกเพื่อใช้อีโมจิในซูเปอร์แชทได้เหมือนกันนะครับและก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อทราบการแจ้งเตือนและกดเห็นโพสต์ก่อนเพื่อเห็นข้อความก่อนใครได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ